วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ้ำม่ำแคมป์วันนี้มาพบกับรีวิวเต็นท์ Snow Peak แกมเบิร์กขนาด M โดยวัสดุตัวเต็นท์ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้และภายในแพ็กเกจมีอุปกรณ์ดังนี้มาดูขนาดทั้งด้านนอกและด้านในของเต็นท์กันขนาดของกระเป๋าโดยประมาณมาเริ่มกางกันครับเริ่มจากการประกอบเสาทั้งหมดก่อนโดยเสาหลักตรงกลางหัวจะมนไม่มีเดือยหลังจากประกอบเสร็จจะได้เสาและจำนวนตามนี้จากนั้นนำผ้าเต็นท์มาแผ่ออกให้ได้ตามรูปโดยลักษณะการกางเราจะกางเหมือนการกางทับให้ใช้แนวหลังคาของเต็นท์เป็นศูนย์กลางในการขึ้นเต็นท์หลังจากได้แนวขึ้นเต็นท์ที่ต้องการแล้วเราก็มากำหนดแนวเชือกที่จะขึ้นเต็นท์ในลักษณะเหมือนการกางทับโดยเราจะเริ่มล้างเชือกจากจุดที่1ถึงจุดที่4เปิดซิปตรงกลางเต็นท์เพื่อนำเสาไปใส่รูตาไก่ที่มุมเต็นท์ของหลังคาหลังจากเสียบเสาที่รูตาไก่แล้วนำเชือกมาผูกที่เดือยของเสาอย่าลืมปิดตัวครอบเดือยของเสาด้วยนะครับเพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าไปตามรูตาไก่
มาจุดที่3และ4กันต่อครับหลังจากล้างเชือกทั้ง4จุดครบแล้วก็มาเริ่มยกเสาเต็นท์กันครับ ในช่วงนี้ที่ขึ้นเต็นท์มาถ้ายังไม่ได้ตำแหน่งที่ต้องการเราสามารถขยับไปในแนวที่ต้องการได้ในช่วงนี้หลังจากขึ้นเสาหลักในแนวที่ต้องการแล้วก็จะประมาณนี้ครับจุดที่1ถึงจุดที่4ผ่านไปเราก็มาต่อจุดที่5และ6กันในจุดนี้นำเสาขนาดสั้นมาใส่กับเดือยเหล็กที่ผ้าเต็นท์และด้านบนใส่กับรูตาไก่พร้อมติดตีนตุ๊กแกตรงกลางเสาจากนั้นนำเชือกมาคล้องกับห่วงที่ด้านบนโดยผมจะใช้คาราบิเนอร์เป็นตัวช่วยในการคล้องเชือกไว้ล้างกับสมอซึ่งการติดตั้งเสาสั้นทั้ง6เสาก็จะทำในลักษณะนี้ทั้งหมดครับ
มาใส่เสากลางกันครับก็เสียบเข้าไปไว้ตรงๆเลยครับจะมีสลักล็อกไว้อยู่ด้านในจะมีสายไว้ห้อยของด้วยครับสามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้หลังจากล้างเชือกจากตำแหน่งที่1ถึงตำแหน่งที่6ก็ประมาณนี้ครับมาต่อจุดที่เหลือกันครับโดยจะเริ่มจากจุดไหนก่อนก็ได้หน้าตาของหมุดที่เต็นท์ครับก็ไล่ใส่เสาให้ครบทุกจุดกันต่อเลยครับ
หลังจากใส่เสารองครบทุกจุดแล้วก็มาปรับทรงเต็นท์กันครับโดยก่อนอื่นเราต้องแบ่งครึ่งเส้นไกด์ทั้ง3เส้นและหาอะไรมาทำเป็นจุดมาร์กไว้อย่างลักษณะในคลิปผมใช้กระดาษกาวมาพันไว้สาเหตุที่ต้องทำจุดมาร์กไว้เพื่อไว้แบ่งครึ่งระยะด้านข้างให้เท่ากันโดยเราจะเอาเสาเต็นท์กดทับที่จุดมาร์กและไล่สายไกด์ให้ตึงพอดีกันการที่ทำลักษณะแบบนี้ทำให้ความเอียงด้านข้างของตัวเต็นท์จะพอดีกันดึงจุดมาร์กมาไว้ตรงกลางและนำเสาทับไว้หลังจากปรับสายเส้นกลางให้พอดีกันแล้วเราก็จะเริ่มตอกสมอจากเส้นไกด์ตรงกลางนี้ก่อนหลังจากตอกสมอเส้นไกด์ตรงกลางให้ตึงทั้ง2ฝั่งแล้วก็มาไล่ตอกด้านหน้าและด้านหลังกันต่อโดยให้แนวเส้นไกด์ตึงทำมุมกันทุกจุดก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ครับอีกฝั่งก็ไล่ทำลักษณะเดียวกันครับเมื่อตอกสมอเส้นไกด์ครบทุกจุดแล้วก็จะได้เส้นไกด์ที่มีความตึงประมาณนี้ครับและความเอียงของด้านข้างตัวเต็นท์ก็จะประมาณนี้
หลังจากปรับทรงเต็นท์กันแล้วก็มาดึงผ้าเต็นท์ด้านหน้าและด้านหลังกันต่อครับอย่าลืมติดที่ค้ำระบายอากาศด้านบนด้วยนะครับในจุดนี้ที่มุมเต็นท์ทั้งซ้ายและขวาจะมีเชือกไว้ให้เราตอกสมอครับหรือจะเปิดซิปและม้วนเก็บก็ได้ครับและตรงกลางที่เปิดซิปลูกขึ้นไปก็ยังสามารถตอกสมอเพิ่มได้ครับที่มุมเต็นท์จุดนี้จะมีเชือกอยู่ด้วยกัน2ห่วงมาต่ออีกฝั่งกันครับทรงเต็นท์ด้านนอกเสร็จแล้วครับเข้าไปดูด้านในกันครับมาเปิดหน้าต่างกันก่อนเลยครับ
มาปูกาวชีทลองอินเนอร์กันครับจริงๆตัวเต็นท์เขาก็มีกาวชีทแถมมาให้ด้วยนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันบางเกินไปเลยเอาตัวนี้มาเสริมครับเวลากางบนลานหินจะได้ไม่รู้สึกเจ็บนี่เลยครับกาวชีทของเขาเก็บเล็กพกพาสะดวกแต่เขาแลกมาด้วยความบางเป็นผ้า 210D ออกฟอร์ดโพลีเอสเตอร์กันน้ำอยู่ที่ 1,800 มิลลิเมตรครับเป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูโดยด้านแนวกว้างจะมีป้ายสีขาวแบบนี้ครับตัวกาวชีทก็มีตัวห่วงให้ไม่มีตัวคล้องนะครับเราต้องหาคาราบิเนอร์มาคล้องเองปูกาวชีสเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับมากางอินเนอร์เต็นท์กันต่อเลยครับโดยด้านกว้างของอินเนอร์จะเป็นสายคล้องสีแดงซึ่งเราก็คล้องตามสีได้เลยครับส่วนด้านแคบจะเป็นสายคล้องสีดำหลังจากคล้องมุมทั้ง4แล้วก็มาหาสายบนอินเนอร์ที่มีตัวก้ามปูอยู่2เส้นครับก็นำขึ้นไปเสียบกับตัวล็อกบนหลังคาเต็นท์ทั้ง2จุดตัวสายจะปรับความยาวได้ครับจากนั้นก็ไล่คล้องด้านข้างของอินเนอร์และปรับความตึงให้ครบทุกจุดครับ
างอินเนอร์เสร็จแล้วครับมาเซตด้านในกันต่อหน้าต่างและประตูของตัวอินเนอร์เป็น2ชั้นสามารถเปิดทะลุได้หมดเลยครับด้านในของตัวอินเนอร์สามารถใส่ที่นอนเบดเวย์5ฟุตแอร์เคลื่อนที่และที่นอนดีแคทลอน70เซนได้อย่างสบายเลยครับเซตอัพเต็นท์เสร็จแล้วครับพามาชมด้านในและในตัวอินเนอร์กันครับมาดูวิธีเก็บเต็นท์กันครับหลังจากเคลียร์ภายในอินเนอร์เรียบร้อยแล้วและก่อนจะเอาอินเนอร์ลงให้เราลูดซิปอินเนอร์ด้านล่างทิ้งไว้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพื่อเอาไว้ไล่ลมออกตอนเราม้วนเก็บครับจากนั้นก็ไล่เอาตะขอที่เกี่ยวกับตัวเต็นท์ออกมาและตัวล็อกด้านบนอินเนอร์โดยการเอียงเสาลงเราปลดล็อกแต่ตัวด้านบนลงมาก่อนนะครับส่วนพื้นอีก4จุดเรายังไม่ต้องปลดล็อกหลังจากปลดล็อกด้านบนหมดแล้วก็จะได้ประมาณนี้จากนั้นมาหาสายที่อยู่บนอินเนอร์ทั้ง2เส้นโดยเราจะเริ่มดึงจากเส้นไหนก่อนก็ได้ไปในทางฝั่งตรงข้ามหรือดึงให้เป็นรูปสามเหลี่ยมทำแบบนี้ทั้งฝั่งด้านหน้าและฝั่งด้านหลังหลังจากนั้นก็ไล่ปลดล็อกที่มุมอินเนอร์ทั้ง4จุด
วิธีการพับอินเนอร์ให้เอามุมเชือกสีดำพับเข้ามาตรงกลางของอินเนอร์ทั้งสองฝั่งเลยโดยมุมเชือกสีแดงของอินเนอร์จะมาเกยกันจะได้ในลักษณะนี้จากนั้นก็พับเข้าหากันอีก1 ครั้งในจังหวะนี้ก็ตบไล่ลมออกสักหน่อยนะครับและพับเข้ามาให้เกือบครึ่งจากนั้นจึงเริ่มม้วนและนำสายมารัดเก็บเข้าสู่กระเป๋าเก็บอินเนอร์เสร็จแล้วครับมาปลดเสาหลักตรงกลางกันต่อโดยดึงปลายเสาออกมา1 ท่อนเอาอีกมือจับที่เบ้าใส่แล้วดึงปลายเสาลงมาในจังหวะดึงลงมาอาจต้องโยกปลายเสาไปมาเล็กน้อยเพื่อให้ได้มุมองศาในการปลดล็อกมาต่อกันที่ถอดเสารองทั้ง6 ต้นออกกันครับ สมอที่มุมผ้าเต็นท์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้วยครับโดยเสาหลักหน้าหลังเราจะถอดเป็นอันดับสุดท้ายนะครับ
หลังจากถอดเสาเรียบร้อยแล้วเราก็มากางผ้าเต็นท์ออกในจังหวะนี้ถ้าเรามีคนช่วยก็จะทำให้จัดผ้าเต็นท์ได้สะดวกขึ้นมากเลยครับหลังจากจัดผ้าเต็นท์ได้ดังรูปแล้วก็มาเริ่มพับเต็นท์กันครับโดยเริ่มจากให้คนช่วยจับหรือหาอะไรทับไว้ตรงมุมด้านบนของหลังคาเต็นท์จากนั้นจับปลายผ้าเต็นท์รูปสามเหลี่ยมที่ยื่นออกมาพับประกบตามแนวผ้าให้เป็นรูปสามเหลี่ยมอีกหนึ่งครั้งและพับสามเหลี่ยมนั้นเข้ามาหาที่ผ้าเต็นท์อีกครั้งอีกฝั่งก็พับในลักษณะเดียวกันหลังจากพับทั้งสองฝั่งแล้วก็จะได้ผ้าเต็นท์ในลักษณะเกือบจะสี่เหลี่ยมเราก็พับเข้ามาที่ตรงกลางของผืนผ้าต่อทั้งสองฝั่งหลังจากนั้นนำถุงเสามาวางเทียบแล้วม้วนพร้อมถุงเสาไปเลยครับหลังจากม้วนผ้าเต็นท์เสร็จก็นำสายมารัดแล้วจึงเก็บเข้าสู่กระเป๋าเป็นอันเสร็จ
จบไปแล้วครับกับการรีวิวเต็นท์ Snow Peak Gamberg ขนาด M หวังว่าเพื่อนๆคงได้ประโยชน์และสาระจากคลิปรีวิวตัวนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่างไรก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันมาถึงช่วงนี้ด้วยครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กันด้วยนะครับ ช่วงท้ายเรายังมีรูปบรรยากาศที่เราไปใช้งานกันมาให้เพื่อนๆได้รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ